ย่าจะเล่นอันนี้ค่ะอุ๊ยอันนี้อะไรคะแว่นตาเหรอคะอ๋อเรามาดูเพลโดอันนี้กันดูสิอันนี้คือทั้งหมดที่มีอยู่ในกล่องนี้นะคะแล้วก็น้องย่าแกะอยู่มีอะไรบ้างเนาะให้คุณแม่ช่วยไหมคะคุณแม่ช่วยนะคะพี่ขิมช่วยดึงหน่อยเปิดสิว้าวมีสติกเกอร์ด้วยเหรอคะโอ้โหเยอะแยะเลยมีพิมพ์นี่มีพิมพ์รูปต่างๆดูสิอันนี้รูปอะไรนี่ไหนไหนคะรูปไข่ไหนเราแกะออกมาข้างในนี้ก็จะมีแป้งโดอยู่อันนี้เล่นไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีอีกสีเหลืองไหนดูสิสีชมพูป่ะคะโอเคน้องนั่งลงเล่นเลยค่ะแปะลงบนนี้นะอึ๊บนี่แปะลงบนนี้นะคะเล่นเลยหาอะไรคะน้องหาอะไรคะหามีดใช่หรือเปล่านี่ไงเอามีดของน้องวิน่ารักจัง อุ๊ยอะไรเอ่ย นี่ปิ้วมีไฟด้วย น่ารักจริงๆเลยเพี่ย่าใส่แว่นตาเหรอคะอุ๊ยตาอุ๊ยโยใส่กลับด้านหรือเปล่าใส่กลับด้านหรือเปล่าคะมียีราฟด้วยค่ะลูกเนาะมีพิมพ์ยีราฟด้วยค่ะอันนี้คืออะไรคะไหนอ๋อแปรงเหรอคะอันนี้แปรงระบายสีของพี่เคนนี่นาใช่ไหมคะอ๋ออันนี้ของน้องเหรอคะนี่คุณแม่ให้นี่คุณแม่ให้ทำยีราฟดีกว่าเหรอคะทำแบร์ดีกว่าอ๋ออันนั้นพิมพ์รูปแบร์เหรอคะต้องทำแบนๆก่อนหรือเปล่าทำให้มันแบนๆก่อนหรือเปล่าคะหนูยัง2 ขวบอยู่เลยเนาะแต่หนูชอบเล่นเพโดค่ะ2 ขวบก็จะเล่นค่ะท
ำเป็นรูปอะไรดีคะหืมอะไรคะแป้งโดเหรอคะอยู่ตรงอ๋อแว่นตาแว่นตาอยู่นี่ค่ะน้องจะใส่แว่นตาเหรอคะรักมากเลยเปิดไฟนั่นหน่อยว่าให้ไหมจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ มาอะไรอ่ะวันนี้ โอ้เลอะเทอะไปหมดเลย ไปไหนคะ วิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีแล้ว